จะแบบคือเอาจริงๆไหมคือตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำแล้วก็คืออยู่ๆก็อยากมาแต่งหน้าให้กล้องวิดีโอดูแล้วก็เลยคิดว่าโอเคฉันก็ลง YouTube เลยก็ได้อะไรอย่างนี้แล้วก็ฉากข้างหลังนะคะก็คือเสื้อกันฝุ่นแล้วตรงเนี้ยก็คือฮูดโอเคทุกคนเราจะทำแบบเป็น professional นะคะเป็นแบบไฟแสงสวยอะไรแบบนี้ก็คือแบบหน้านี่คือปะทะแดดเต็มมากเลยนะคะก็ลุคนี้นะคะขอตั้งชื่อลุคว่าอะไรเดียวมีชื่อลุคอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะตามชื่อของคลิปถ้าแต่งหน้าแบบนี้ไปเรียนก็เกินเบอร์มาโอเคก็ใครชอบวิดีโอแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะคือจริงๆเราชอบแต่งหน้าก็ยังไงก็บอกกันมาด้วยนะคะวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะกดไลค์คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ